เคยเห็นแมวยักษ์กันไหมคะ1 ขวบน้ำหนัก7 โลมาดูเลยดูท่านั่งดิ ให้ทายนี่ตัวผู้ตัวเมียนมแดงเลยตัวผู้นะ ไม่ได้ท้องนะแต่อ้วนอะ ไม่สนใจด้วย มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยผมชื่อถุงทองครับผมชื่อถุงทองครับ1 ขวบหนัก7 โลครับ